สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ T Nathan Channel ในช่วง Tina Academy นะคะวันนี้นะคะตีน่าก็จะมาบอกถึง3สัญญาณนะคะที่อาจจะเป็นตัวที่บอกว่าคุณเนี่ยเริ่มจะเก่งภาษาอังกฤษแล้วถ้าใครมี3สัญญาณนี้นะเริ่มแบบนึกเริ่มคิดได้เลยว่าเราอาจจะเริ่มแบบเก่งภาษาแล้วขึ้นมาแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะโอเคอย่างแรกนะคะก็คือ1เราฝันเป็นภาษาอังกฤษโอเคแล้ววันนี้มันไม่เกี่ยวเลยนะว่าเราจะฝันว่าเราพูดว่าอะไรเราอาจจะฝันแค่เราพูดว่า hey hello hi thank you how are you แค่นั้นก็พอแบบไม่ได้ยากไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างนี้ก็โอเคนะเพราะว่าอะไรมันแปลว่าภาษาอังกฤษเนี่ยได้ซึมเข้าไปในส่วนจิตใต้สำนึกของเราแล้วแล้วถ้ามันซึมเข้าไปในส่วนจิตใต้สำนึกเมื่อไหร่นะมันลืมได้ยากมากแปลว่าเราเริ่มเก่งแล้วภาษาเนี่ยเริ่มซึมซับนะคะร่างกายสมองเรานะคะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเริ่มที่จะเปิดรับภาษานั้นเข้าไปแล้วนะคะถ้าใครฝันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเริ่มดีใจแล้วเย้แต่ว่าไม่ใช่แบบดีใจว่าโอเคพอแล้วจบฉันเก่งแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะต้องย้ำเน้นย้ำนะคะถึงจะเก่งขึ้นได้โอเคนะคะอย่างที่2เนี่ยก็คือเราแปลไม่ออกเวลาเราเห็นภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วเราแปลไม่ออกแต่เราเข้าใจแต่ถ้าเราให้เราอธิบายไม่รู้ว่าแม่งอธิบายยังไง เข้าใจป่ะเราอธิบายไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้คิดเป็นภาษาไทยเราคิดเป็นภาษาอังกฤษเช่นเวลาเราเห็นคำนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าประมาณไหนแต่พอมีคนมาถามว่ามันแปลว่าอะไรเราแบบว่าก็น่าจะแบบประมาณอย่างนี้มั้งอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราไม่มีความหมายเราไม่มีคำแปลที่มันแน่นอนแต่เรารู้ว่ามันเป็นยังไงโอเคป่ะคะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราแปลกลับไปกลับมาเนี่ยมันไม่ได้ผลคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เก่งทุกคนนะคะเขาคิดเป็นภาษาอังกฤษนะไม่ต้องแปลกลับไปกลับมาแล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มแบบว่าคิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีให้เรามานั่งแปลเนี่ยมันยากเวลาที่เราแบบว่ารู้คำหรืออะไรเงี้ยแล้วเราไม่สามารถแปลได้เนี่ยก็อาจจะแปลว่าเราเนี่ยเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วอาชีพที่น่าคิดว่ายากที่สุดเลยนะในวงการภาษาเนี่ยก็คืออาชีพการแปลภาษาอาชีพนักแปลเพราะว่ามันต้องเข้าใจทั้งตัวภาษาแล้วก็ต้องเข้าใจทั้งตัววัฒนธรรมทั้ง2อย่างนอกจากเข้าใจภาษาอังกฤษต้องเข้าใจภาษาไทยก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมไทยด้วยต้องเข้าใจวัฒนธรรมภาษาอังกฤษด้วยเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราแปลแบบสักแต่แปลแต่เราไม่ได้รู้ว่าวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงมันฟังไม่รู้เรื่องมันแปลแล้วมันจะไม่รู้เรื่องมันจะไม่ make sense เลยส่วนสัญญาณที่3นะคะก็คือเราเนี่ยเลิกกลัวภาษาอังกฤษโอเคบ้านเลิกกลัวภาษาอังกฤษบางคนเนี่ยมันจะมีอาการที่แบบว่าเห็นภาษาอังกฤษเรากลัวเห็นภาษาอังกฤษแล้วแบบขยาดอะไรเงี้ยเช่นเวลาคอมเสียแล้วมันขึ้นตัวอะไรมาก็ไม่รู้เรากดมั่วเลยไม่แม้แต่จะอ่าน ไม่แม้แต่จะอ่านว่ามันบอกว่าอะไรกดมั่วเลยเฮ้ยทำไงว่าคอมเสียทำไงว่าอะไรเงี้ยแบบลนอะไรเงี้ยแต่คนที่รู้ภาษาอังกฤษไม่กลัวเห็นภาษาอังกฤษปุ๊บพยายามอ่านพยายามเข้าใจอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ก็เดี๋ยวเอาไปแบบค้นคว้าหาความรู้ทีหลังโอเคป่ะคะคนที่เริ่มเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยจะเริ่มไม่กลัวภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องทำแบบนี้เดี๋ยวมันต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะเริ่มไม่กลัวภาษาอังกฤษนะคะถ้าเราเริ่มที่จะไม่กลัวภาษาอังกฤษเริ่มที่จะแบบว่าเห็นฝรั่งแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วไม่ได้กลัวเท่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยกลัวน้อยลงก็ได้นะไม่ได้กลัวเท่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยเราแบบว่าไปคุยกับฝรั่งได้อะไรเงี้ยโอเคเริ่มเก่งภาษาอังกฤษแล้วนะคะแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งนะคะสัญญาณที่เราเริ่มเก่งภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็คือเวลาที่เราพูดอังกฤษกับพูดไทยเนี่ยบางทีตีกันมั่วเลยงงภาษางงมากเลยเพราะแบบว่าพูดภาษาอังกฤษก็โอเคพอกลับมาพูดไทยเฮ้ยงงว่ะไม่พูดอะไรวะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีอาการงงนะคะมันแปลว่ามันเป็นช่วงที่เราเริ่มเก่งเริ่มฝึกมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าสมองมันยังแบบว่าปรับไม่ทันอย่างตีน่าเนี่ยตอนที่ตีน่าทำคลิปใหม่ๆนะคะทำคลิปTina Academyเนี่ยถ้าตีน่ายกตัวอย่างภาษาอังกฤษเช่นถ้าตีน่าพูดว่า I go to school หลังจากคำว่า I go to school นะตีน่าพูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วตีน่าก็แบบลืมเฮ้ยเดี๋ยวต้องกลับเป็นภาษาไทยนี่หว่าเดี๋ยวต้องอธิบายประโยคนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบเนี้ยมันจะมีความงงแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเราล้อมรอบตัวเราด้วยภาษาอังกฤษเยอะๆพอเราไปพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยมันจะเริ่มงงมันจะเริ่มแบบพูดถูกป่าวะคำนี้แบบเขาใช้กันป่าวะคำนี้มันอะไรวะหรืออะไรเงี้ยถ้าใครติดตามตีน่านะตีน่าจะชอบพูดคำว่าอะไรคำว่าดอยซึ่งมันไม่มีเยอะหรอกในประเทศไทยคนที่พูดว่าดอยอะแต่เนี่ยตอนเด็กๆอะมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาชื่อเจ๊ไม่บอกชื่อดีกว่าแต่ว่าเราเป็นล้อเขาว่าเขาชื่อดอยอะไรเงี้ยแล้วตีน่าก็รู้สึกว่าอาการดอยอะมันคืออาการแบบดอยแบบดอยเข้าใจว่าบางทีมันจะมีอาการแบบเนี้ยพอ
คนที่แบบว่าเริ่มเก่งภาษาเริ่มที่จะแบบว่ารู้ภาษาอะไรเงี้ยบางทีอธิบายอะไรไม่ถูกบางทีเข้าใจภาษาไทยอย่างนึงเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างนึงแล้วบางทีมันก็มีช่วงที่สมองมันมึนๆมันงงๆมันปนๆกันอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมันไม่ใช่อาการของคนดัดจริตหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันก็แค่สมองเรามันไม่ไปแค่นั้นเองมันคือส่วนภาษามันกำลังตีกันอยู่นะคะแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆพยายามเหมือนกับว่าควบคุมสมองของเรานะคะพยายามควบคุมดูว่าเราเนี่ยทำอะไรคิดอะไรหรืออะไรเงี้ยนะคะมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้เองอย่างคนที่เป็นนักแปลภาษาอะไรเงี้ยนะคะเขาเก่งเขาทำบ่อยเขารู้ว่าต้องแปลต้องทำงี้หรือพวกครูสอนภาษานะคะเขาทำบ่อยไงเขารู้ว่าเดี๋ยวพอพูดประโยคนี้ปุ๊บเดี๋ยวสมองจะต้องสวิตช์ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นภาษาไทยเดี๋ยวพูดภาษาไทยเสร็จปุ๊บสมองต้องเปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยพอทำบ่อยๆนะคะมันก็จะคล่องเองแค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรมากเลยนี่ก็คือสัญญาณนะคะที่บอกว่าคุณเนี่ยเริ่มเก่งภาษาอังกฤษแล้วถ้าใครมีสัญญาณพวกนี้นะคะติน่าก็ดีใจด้วยแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีสัญญาณพวกนี้นะคะก็อย่าเพิ่งท้อนะคะฝึกภาษาอังกฤษไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยๆนะคะสักวันเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณเหล่านี้นะคะมันจะมาเองเนาะแต่ว่าถ้ามีสัญญาณแล้วก็ห้ามแบบประมาทนะห้ามแบบว่าเลิกทำเลิกคุยเลิกเรียนอะไรอย่างนี้นะเพราะมันก็หายไปได้เหมือนกันนะความสามารถพวกนี้มันก็หายไปได้เหมือนกันนะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะก้าวไปข้างหน้านะคะอย่าเดินถอยหลังโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าต้องลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ Nathan Channel นะคะหรือว่าถ้าใครอยากได้คำศัพท์นะคะอาทิตย์ละ3คำนะคะติน่ามีไลน์อยู่นะคะไลน์แอดสามารถแอดไลน์มาได้นะคะติน่าเนี่ยส่งคำศัพท์ให้อาทิตย์ละ3คำนะคะในไลน์สำหรับวันนี้นะคะติน่าต้องลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ Nathan Channel นะคะแล้วก็สามารถไปติดตามติน่าได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ